สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วยเมย์ชาแนลค่ะวันนี้นะคะเมย์จะพาทุกคนนะคะทำสแน็คอะไรง่ายๆที่บ้านกันนะคะก็คือเมย์เนี่ยเติบโตมากับขนมเมย์ชอบกินขนมเมย์ชอบกินของหวานเมย์คิดว่าทุกคนเนี่ยก็เป็นคล้ายๆกับเมย์นี่แหละค่ะเมย์ก็เลยอยากทำอะไรง่ายๆทำกินเองแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะเพราะว่าเวลาเราไปซื้อขนมที่ห้างสรรพสินค้าเนี่ยหรือว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยขนมแต่ละอย่างที่เรากินนะคะมันก็จะมีแบบน้ำตาลแป้งแล้วก็สารเคมีที่เราเนี่ยออกเสียงไม่ได้ที่เราไม่เคยรู้จักนะคะดังนั้นเมย์ก็เลยจะพาทุกคนนะคะทำเมนูอะไรง่ายๆนั่นก็คือ Healthy Chocolate Chip Cookie ค่ะมันจะมีวัตถุดิบนะคะแค่เพียง5อย่างเท่านั้นแล้วเราก็คุ้นเคยกับวัตถุดิบพวกนี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยไว้วางใจได้ว่าเรากินอะไรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องกินอะไรที่เป็นผลเสียต่อร่างกายพวกน้ำตาลพวกแป้งอะไรเยอะๆนะคะวัตถุดิบวันนี้ที่เมย์จะมานำเสนอนะคะดีต่อสุขภาพร่างกายแน่นอนค่ะเรามาเริ่มดูที่วัตถุดิบกันเลยนะคะว่า Healthy Chocolate Chip Cookie มีอะไรบ้างนะคะเริ่มต้นเลยนะคะมีกล้วยนะคะกล้วยเนี่ยเราใช้กล้วยที่เหลืองกำลังจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลนะคะเพราะว่าความหวานของกล้วยเนี่ยมันจะทำให้คุกกี้นะคะหวานขึ้นแต่ว่าเป็นความหวานจากธรรมชาตินะคะก็คือมาจากกล้วยแล้ว2นะคะข้าวโอ๊ตนะคะข้าวโอ๊ตเนี่ยเมย์ใช้2แบบก็คือข้าวโอ๊ตแบบธรรมดากับข้าวโอ๊ตที่เป็นเม็ดที่ใหญ่ขึ้นนะคะเป็น texture 2 อย่างเนี่ยมันจะต่างกันนะคะ texture ของข้าวโอ๊ตธรรมดาเนี่ยก็จะชิ้นเล็กกว่าส่วนอีกข้าวโอ๊ตอย่างหนึ่งนะคะก็คือ low oat นะคะหรือว่าข้าวโอ๊ตม้วนมันก็จะเป็นแผ่นแบนๆบานๆหน่อยนะคะtexture ของมันเนี่ยก็จะให้ความหนึบๆมากกว่านะคะก็เลยเอามาผสมกันมันจะได้อร่อยมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่างที่3นะคะก็เป็นช็อกโกแลตชิพนะคะเมย์ใช้เซมิสวีทช็อกโกแลตชิพนะคะเพราะว่าลดน้ำตาลลงจะได้ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะแล้วก็ให้ความหวานเนี่ยมาจากกล้วยนะคะแล้วก็มีช็อกโกแลตเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าบ้านใครมีดาร์กช็อกโกแลตนะคะก็สามารถใช้ดาร์กช็อกโกแลตได้นะคะอย่างสุดท้ายก็คือโปรตีนนะคะใส่โปรตีนลงไปเพื่อเราจะได้รับสารอาหารรับโปรตีนมากขึ้นนะคะแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงนะคะเพื่อให้มีความเค็มเล็กๆแค่นั้นละค่ะวัตถุดิบก็มีแค่นี้งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะแล้วก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะเมย์ปอกกล้วย2 ผลเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ใส่ถ้วยผสมเลยค่ะอย่างแรกนะคะเราก็ต้องบดกล้วยเนี่ยให้มันละเอียดเลยนะคะแล้วก็ใช้ซ่อมนะคะบดกล้วยลงไปเลยนี่นะคะพอกล้วยละเอียดแล้วก็ใส่เกลือนะคะเกลือ1/4 ช้อนชานะคะแล้วก็ใส่ลงไปเลยก็คนให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นเราก็ใส่ข้าวโอ๊ตนะคะเป็นโลโอ๊ตก่อนนะคะลงไปเลยแล้วก็ควิกโอ๊ตนะคะแล้วก็คนนะคะให้เข้ากันค่อยๆคนนะคะเดี๋ยวกระเด็นที่ไม่ใช้ข้าวโอ๊ตเนี่ยเพราะว่าดีต่อระบบขับถ่ายนะคะช่วยในการขับถ่ายให้สะดวกขึ้นนะคะเราใช้ข้าวโอ๊ตเนี่ยแทนแป้งก็จะเป็นแป้งที่มีประโยชน์มากกว่านะคะตอนนี้ก็คนโอ๊ตเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ใส่โปรตีนลงไปเลยค่ะค่อยๆคนโปรตีนให้เข้าด้วยกันนะคะเราก็ได้โอ๊ตเรียบร้อยแล้วนะคะผสมโปรตีนเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอาช็อกโกแลตชิพนะคะไว้ตกแต่งหน้าคุกกี้นะคะมันจะได้สวยงามมากขึ้นค่ะโอเคงั้นเรามาปั้นคุกกี้กันเลยนะคะก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะปั้นคุกกี้นะคะเรามา start oven ไว้ก่อนเลยนะคะมาเปิดเตาอบไว้เลยว่าเพราะว่าเราจะได้ไม่เสียเวลานะคะเรา start อบนะคะที่325ฟาเรนไฮต์นะคะหรือประมาณ180เซลเซียสนะคะแล้วก็ตั้งไว้เลยแล้วหลังจากนั้นเราก็มาเริ่มปั้นคุกกี้กันค่ะแล้วก็มาปั้นคุกกี้นะคะก่อนอื่นเราจะต้องหากระดาษนะคะมารองเพื่อไม่ให้คุกกี้เนี่ยติดกับถาดนะคะเราก็มาเริ่มปั้นกันเลยนะคะง่ายๆเลยแล้วก็ใช้ช้อนนะคะตักโอ๊ตนะคะขึ้นมาประมาณ1 ช้อนนะคะ
แล้วก็วางลงไปเลยค่ะแล้วก็กดมันลงไปนิดนึงนะคะแล้วก็ตกแต่งคุกกี้นะคะด้วยช็อกโกแลตชิพค่ะคุกกี้มาทั้งหมดแล้วนะคะมีได้ทั้งหมด17คุกกี้นะคะงั้นเราก็เอามาใส่เตาอบกันเลยค่ะค่ะตอนนี้เตาอบก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ใส่คุกกี้ลงไปเลยค่ะค่ะหลังจากนั้นนะคะก็มาตั้งเวลานะคะคุกไทม์นะคะ12นาทีค่ะแล้วก็ start เราก็รอนะคะ12นาทีพอคุกกี้ได้แล้วนะคะให้ทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะประมาณ 5-10 นาทีเพราะว่าคุกกี้เนี่ยเซตตัวมันจะได้ออกมาได้สวยงามนะคะยังไงก็มารอดูกันเลยค่ะค่ะตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะคะ10นาทีที่เราทิ้งคุกกี้ไว้นะคะเราก็มาเปิดกันเลยค่ะใส่ถุงมือกันร้อนไว้นะคะเราก็ได้มาแล้วค่ะสวยงามมากเลยเราก็ได้คุกกี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาเริ่มแกะกันนี่นะคะคุกกี้ออกมาก็จะเป็นประมาณนี้สวยงามมากแล้วก็น่าทานมาก It's perfect ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะว่าชอบเมนูนี้หรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์คอมเมนต์แล้วก็ subscribe ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เมย์ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะอย่างนั้นก็วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะทุกคน